วันนี้เราก็มาใส่ปุ๋ยฟักทองกันนะคะทิ่มเข้าเง่านะคะ อันนี้ใส่ยูเรียผสมกับสูตร15นะคะใส่นิดนึงใส่ให้ห่างโคนต้นประมาณ1 คืบเนาะนี่ลมแรงทำให้กิ่งเขาหักลมพัดแรงกำลังสวยเลยนะเริ่มขึ้นเครือละอันนี้เต็มแตงโมนะสวยมากเราใส่ปุ๋ยทางน้ำแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยที่ข้างนอกด้วยนะเพราะว่าเขาจะได้รับปุ๋ยไม่เสมอกัน